อาชีพที่เรารักแต่ทำเงินไม่ได้กับอาชีพที่เราพอทำได้แต่สามารถเลี้ยงชีพได้ถ้าต้องเลือกเราควรเลือกอะไรนิยามคำว่าหมดแพชชั่นในความหมายของแต่ละคนถ้าทำงานที่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ตังค์สักบาทอะแต่ว่าคุณได้ฝึกกันได้ฟินถ้าถามคนวัยผมนะทำ100%ทำแล้วทำแบบอยากทำด้วยอะเพราะบางคนมองว่าค่าตอบแทนมันคือเงินนี่วะด้วยซ้ำไปพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องของความใจร้อนมาถึงรายการที่พวกเราชอบมากนี่เป็นครั้งที่2ที่เราทำรายการนี้นะคะนั่นก็คือ20 30 40 50ก็คือเอาแบบคนหลายๆวัยมาคุยกันถกถึงประเด็นบางประเด็นแล้วก็จะได้แง่คิดของแต่ละวัยที่มันแบบให้ประโยชน์แก่กันและกันมากๆซึ่งวันนี้เรื่องที่เราคุยคือเรื่อง passion ที่ไม่ใช่แบบ passion ที่แปลว่าความรักหรือเปล่าก็ได้ด้วยแพชชั่นมันมีหลายแบบแต่ว่าวันนี้จะเป็นแบบแพชชั่นทางด้านการทำงานซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆคนเสนอมาในคอมเมนต์คราวที่แล้วเราก็เลยแบบเลือกมานะคะนี่นะคะวันนี้เลยจองสตูเลยให้มีความแบบผมต้อนรับแขกรับเชิญเหมือนมาคุยกันที่บ้านจะรู้สึกโชคดีมากที่วันนี้เป็นสตูเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ออกแดดหน่อยเสี่ยงก็ไม่ไหวแล้วออกแดดยิงไปกันใหญ่ก็เหมือนไปมาดากัสการ์ด้วยไปดำน้ำด้วยก็เลยแบบเอาแล้วรู้สึกว่าไอทีมันแอดเวนเจอร์ผิวต้องพักนิดนึงซึ่งปกติแล้วคนที่มีปัญหาจุดด่างดำอ่ะมันมาจะต้องเป็นชั้นแต่เดี๋ยวฉันไม่มีอะไรตัวเองแต่กูงงมากเลยแต่กูแค่งงว่าทำไมมึงถึงไม่รู้จักสิ่งนี้วะไอ้ก็ยังรู้จักแต่มึงไม่รู้จักอะไรวะนี่วางอยู่นี่เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเธอสิ่งนี้เขาเรียกว่า Nivea Luminous 630 Advanced Spot Serum เฮ้ยอะไร630วะคือตัวนี้มันจะเป็นเซรั่มที่ช่วยพวกจุดด่างดำเว้ยเขาเรียกเคลียร์ทุกจุดด่างดำของมึงจากต้นต่อเพราะฉะนั้นไอ้พวกจุดด่างดำหรือกระหรือฝ้าอะไรเงี้ยมันจะค่อยๆจางลงทำให้หน้ามึงดูไบรท์ดูกลับมาเปล่งปลั่งอีกครั้งหนึ่งฟิลนี้มึงไม่รู้จักเลิศมากฉันไม่รู้ไงปกติเธอแนะนำฉันวันนี้ฉันจะจับเธอเข้าคลาสเฮ้ยเธอเลยรู้มาหรอมาบอกว่า Nivea Luminous ตัวนี้เนี่ยข้อแรกเลยนะคะคือมีไฮยาลูรอนเข้มข้นถึง2เท่าอันที่2คือเขามีสิ่งที่เรียกว่าสารลูมินัส630ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ Nivea เท่านั้นสตอรี่หลังสารเนี้ยมันว้าวมากคือเขาทำการวิจัยมา10 ปีใช่ปะแล้วเขาทดลองสารเนี้ยมามากกว่า 50,000 สารจนเจอตัวที่630ถึงรู้ว่าตัวนี้มันลดเลือนจุดด่างดำได้ดีมากเขาถึงตั้งชื่อว่าสารลูมินัส630เนี่ยจ้ะมันมีที่มาที่ไปนะถูกต้องคือตัวนี้คือถูกคิดคนมาแล้วจริงๆว่าเฮ้ยยังไงเราก็จะกระจ่างใสขึ้นดูเนื้อมันสิมันจะมีความแบบอมชมพูอมส้มแบบน่าใช้อุ้ยฉันได้กลิ่นเขาแล้วกลิ่นธรรมชาติอ่ะมันเป็นเนื้อที่บางเบามากค่ะทุกคนแล้วด้วยซึมเร็วสุดๆแล้วมันช่วยเรื่องจุดด่างดำด้วยใช่ปะถูกต้องภายใน2 สัปดาห์คือเห็นผลเลยเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเธอต้องการความแบบเร่งด่วนต้องรีบใช้หน้าเธอต้องใช้สิ่งนี้แล้วอันนี้คือสามารถใช้ได้เช้าเย็นเลยปะเช้าเย็นเลยค่ะแล้วก็ราคาน่ารักมาก799 บาท799นี้ก็คือไปซื้อได้ที่วัดสันนะคะหรือว่าวัดสันออนไลน์นั่นเองไปจัดกันได้เลยนะจ๊ะหาซื้อง่ายมากเขามีขนาดทดลองแบบ10 มิลลิลิตรด้วยนี่นะคะไปจัดกันได้เลยนะจ๊ะดูดีมีระดับโอเคเดี๋ยวตอนนี้แขกรับเชิญรอเราแล้วเดี๋ยวเราดีดนิดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลย Nivea Luminous 630 เวิร์กจริงสวัสดีค่ะสวัสดีครับตัวแทนอายุ20นะครับชื่อต้นหนนะครับผมก็ตอนนี้ทำงานเป็นมิวสิกโปรดิวเซอร์นะครับแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยแต่ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้รับงานแสดงมากเพราะว่าจะโฟกัสเรื่องดนตรีครับไม่ต้องครับครับก็ชื่อโต้งครับอายุเป็นตัวแทนอายุ40ครับก็เป็นอาชีพผู้กำกับภาพยนตร์ครับแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็น TikToker แล้วเผื่อจะอยู่รอดได้บ้างก็ได้นะแต่พี่ต้องเป็นโปรดิวเซอร์แต่พี่ต้องเป็นโปรดิวเซอร์ใช่เพิ่งปกติโปรดิวแต่หนังตัวเองครับซึ่งครั้งแรกก็คือร่างทรงแล้วเพิ่งโปรดิวให้คนอื่นเป็นครั้งแรกก็เธอกับฉันพี่ดุ๊กพานุเดชนะครับคือจริงๆพี่เป็นตัวแทนอายุ50ซึ่งผ่านหลายช่วงวัยมาแล้วก็ทำอะไรมาเยอะอย่างที่บอกคือพี่ว่าพี่เหมาะกับวันนี้มากเลยเพราะทุกอาชีพที่พี่ทำเนี่ยทำด้วยแพชชั่นจริงๆมาเดี๋ยววันนี้มาคุยกันว่าเส้นทางเป็นยังไงคำถามแรกเป็นชิวๆให้พี่ดินเปิดเปรียบเทียบการทำงานในสายอาชีพของตัวเองเป็นกีฬา1 ประเภทจะเป็นกีฬาอะไรคะอันแรกก็ยากแล้วนี่คือไอซ์เบรกกิ้งพี่ขอเป็นแบบกีฬาโอลิมปิกเลยได้ไหมอันนี้พี่ชิงตอบเลยไหมคะพี่ชิงตอบเลยพี่ตัวแทนอายุ50ใช่ไหมค่ะนั่นแปลว่าพี่ผ่านอะไรมาเยอะมากตั้งแต่เรื่องที่มันเบาๆสโลเรื่องพีคหนักๆแล้วก็เรื่องที่จะต้องใช้passion ในการทำงานหลากหลายมากเพราะฉะนั้นพี่ว่าพี่ตอบเป็นประเภทเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่พี่ขอเป็นโอลิมปิกเป็นโอลิมปิกแบบทั้งวิ่งวันเล่นแบบเหมือนอยู่บนเซิร์ฟบอร์ด
เซิร์ฟทำไมอ่ะ คือมันเหมือนแลดูเหมือนเราหนุกมากนะแต่จริงๆมันก็พร้อมจะล่วงและเจ็บตัวได้เหมือนกัน เงยคมคายหมอเป็นพุ่มกับ เอาแล้วผมมานึกถึงยิมนาสติกครับคือตอนนี้ผมทำอาชีพหลักก็เป็นศิลปินนักดนตรีอะไรเงี้ยครับแบบทำเพลงทำงานโปรดิวเซอร์แต่งเพลงอะไรเงี้ยครับซึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วกีฬายิมนาสติกมันมีความแบบความอาร์ตมีความสวยงามอะไรบางอย่างมันเป็นกีฬาที่ดูน่าจะกดดันนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องผลิตความอาร์ตความสวยงามไปด้วยกันอะไรเงี้ย ความสวยสี เคยเห็นนี่ไหมที่คนนักยิมนาสติกคนหนึ่งที่เล่นไปเตรียมจะเล่นแล้วอะแล้วเดินออกเลยอะ โอ้ไม่เคยเห็น เป็นเคล็ดกดดันมาก กดดัน ทั้งที่ซ้อมมาเป็นปีๆด้วยนะ ของก้อยถ้าก้อยไปช่วย YouTube อ่ะถ้าเป็น YouTube นะเหมือนเล่นบอลเพราะมีความเป็นทีมสูงมากเลยตั้งแต่แบบมีโปรดักชันแล้วกว่าจะทำให้รอดแล้วจุดมุ่งหมายมันคือจุดเดียวกันคือนำพาเทปหนึ่งไปสู่อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยก็รู้สึกมันนี้ความเป็นทีม ทีม อัน เวิ นี้คือ ร์ก เป็น นี่อันนี้คือถ้าทีมเวิร์กยู ฉันรู้สึก ทูบ ฉันนึกถึงนักวิ่ง ทำไม พอเราหยุดวิ่งไม่ได้ เราต้องวิ่งต่อไปเรื่อยๆ เหนื่อยเหลยเกินนี้ป่ะลูก แล้วก็สมมติว่าเราหยุดวิ่งเนี่ยมันจะมีคนวิ่งแซงเรา อันนี้สำหรับดีมแสดงว่าเป็นคน competitive ใช่เป็นคนแบบ เราต้องต่อสู้ แข่งขัน เพื่อสนาม ต่อสู้ นี้ ใช่ แต่จริงๆก็คิดเหมือนดีมของตี้ก็รู้สึกว่าเป็นกีฬาวิ่งมาราธอนค่ะ เอ้ย ไม่ใช่แบบกีฬาวิ่งเร็วที่สุดแต่ว่าเราจะอยู่บนสนามให้มันแบบนานที่สุดได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องเทรนตัวเองด้วยว่าออกแรงแค่ไหนเพื่อให้เราไปได้ยาวที่สุดอะไรเงี้ย มาที่คำถามที่ ต่อไป 2 เราจะให้ตัวแทนเลข 2 เป็นคนจับก่อน อาชีพที่เรารักแต่ทำเงินไม่ได้กับอาชีพที่เราพอทำได้แต่สามารถเลี้ยงชีพได้ ถ้าต้องเลือกเราควรเลือกอะไร ผมเลือกอาชีพที่เราพอทำได้แต่สามารถเลี้ยงชีพได้ครับในโลกของความเป็นจริงแล้วเรื่องเงินมันค่อนข้างสำคัญมากๆ แล้วเราจะทำยังไงกับสิ่งที่เรารัก ผมว่าโชคดีที่ว่าแบบสิ่งที่ผมพอทำได้ก็เป็นสิ่งที่รัก เอางี้นะสมมติว่าถ้าวันหนึ่งไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักขนาดนั้นอะ อ่าฮะ เป็นอาชีพจะยังทำสิ่งที่ตัวเองรักอยู่ไหม คิดว่าทำอะครับแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันอยู่ที่การบาลานซ์มากกว่าว่า เราจะบาลานซ์สิ่งที่เรารักยังไง ให้มันสามารถเลี้ยงดูเราได้ครับ โอเค ตี้ก็คิดว่าตี้ก็จะเลือกแบบตนหมายถึงว่าเลือกสิ่งที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้แต่ว่าอาจจะไม่ใช่งานที่เราชอบมากก็ได้ แต่ว่ามันต้องทำให้เราแบบได้เงินมากพอที่จะดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวได้ตี้ว่าถ้าเราสามารถหาเงินมาทำให้เราใช้ชีวิตแบบที่เราอยากใช้ได้แล้วสิ่งที่เรารักมันก็จะไม่ไปไหนหรอกมันก็จะกลายเป็นฮ็อบบี้มันก็จะกลายเป็นอาชีพ2สุดท้ายแล้วมันจะนำพาให้เราได้วนกลับไปเจอสิ่งที่เรารักอยู่ดี เราไม่ได้ทำมันเป็นอาชีพหลักก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้ทำสิ่งที่เรารักอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยตี้ชอบเล่นละครเวทีมากละครเวทีไม่ได้เงินเลยในสังคมของประเทศไทยอะไรเงี้ยตี้ก็รู้สึกว่าฉันมีเงินพอที่จะสามารถมีเวลาว่างไปซ้อมละครเวทีแล้วก็เล่นมันแบบไม่ต้องได้ตังค์ก็ได้ก็ยังเป็นอะไรที่มีความสุข ครับ มาค่ะ เอาไง เลข 4ให้พี่ปิดค่ะ แล้วเดี๋ยวคำถามอื่นเดี๋ยววนๆ โอเคมา ของผมจริงๆเป็นคนที่ซีเรียสกับว่า ต้องทำในสิ่งที่เรารักเท่านั้น แต่ให้เลือกตอบก็ตอบเหมือนทุกคนเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นตอนเริ่มอาชีพแรกผมก็ทำทีวีนะโดยที่จริงๆเราอยากทำหนังไปเป็นครีเอทีฟซึ่งไม่ได้ออกกองด้วยซ้ำตอนนั้นก็ทำไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราคิดว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องมาดิ้นรนจนเราได้ทำหนังอยู่ดี แล้วกว่ามันจะเข้าสู่ช่วงที่เราได้ทำสิ่งที่เราต้องการจริงๆมันเทคไทม์นานเท่าไหร่คะสำหรับชีวิตพี่ ของผมเร็วมาก2 ปี ก็คือมาทำทีวีแป๊บหนึ่งก็มาทำผู้ช่วยแรกๆทำไม่เป็นเลยนะฮะเพราะมันจริงๆการทำผู้ช่วยกับการทำผู้กำกับคนละศาสตร์กันนะแต่พอเราได้อยู่ในกองเราเริ่มเรียนรู้อะไรเงี้ยปั๊บแล้วเขาก็รู้แหละว่าเราแบบเนิร์ดหนานบ้านหนานมาแล้วเราได้ทำแต่เราก็ต้องมีพลังแบบแพชชั่นอย่างรุนแรงมากจนคนเห็นนิดนึงอะไรเงี้ย อันนี้อยากถามแทนน้องที่ดูอยู่แล้วเขาแบบว่า ก็คิดแบบพี่โต้งนั่นแหละแต่พยายามมานานละมันไม่มีใครเห็นสักทีวะ มันแล้วแต่เวลาแล้วก็โอกาสหลายๆอย่างมากเลย แต่ว่าถ้าคุณอยากจะไปถึงจริงๆมันก็ต้องไปให้ถึงสักวันเลย ต้องไม่อยู่ มันอาจจะไม่ใช่2 ปีอาจจะ10 ปียังเป็นไปได้เลย ใช่ ครับ คือพี่เสริมอย่างนี้ว่าจริงๆเราถ้าเกิดว่าเราทำงานที่เรารักก็คือทำงานที่เรามี passion ที่เราอยากจะทำเนี่ยมันคือความสุขใช่ป่ะแล้วสิ่งหนึ่งที่พี่เคยสอนน้องๆตลอดเวลาเลยว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยขอให้ทำอย่างมีความสุขและความสุขเราอย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน เราไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อความสุขไงเราได้ความสุขจากการทำงานตรงนั้นนั้นพี่ก็เลยเริ่มต้นพี่ว่าอันนี้มันเป็นคำตอบที่อยู่ในช่วงวัยของแต่ละคนใครจะไปคิดว่าคนอย่างพี่จะอยู่ในโลกโซเชียลอะ วัยขนาดนี้นึกออกไหมแล้วหลานพี่เป็นคนพุชให้พี่ทำบอกทำเถอะเราก็ทำแรกๆก็มันก็มีคนตามหลักหมื่นเราก็รู้สึกว่ามันก็ได้เท่านี้หลานบอกทำสิ่งที่เป็น passion ก็คืองานแต่งบ้าน
พอพี่ลุยเรื่องงานแต่งบ้านไปในโซเชียลตอนนี้อย่างในเพจเนี้ยวัยนี้มีคนตาม 800,000 กว่าแล้วอะพี่ถือว่าโอเคแล้วมันเป็น niche market ที่ชัดเจนแล้วพี่ก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามานั่นคือหมายถึงว่าพี่ก็ทำของพี่ไปเรื่อยๆลูกแต่ทำด้วย passion ด้วยความสุข ดีครับ ครับ ไปเว้ยไปเว้ย ค่ะนิยามคำว่าหมดแพชชั่น โอ้ ในความหมายของแต่ละคน หมดแพชชั่นของดีมน่าจะเป็นการที่แบบเราทำสิ่งที่เราทำแล้วมันไม่มีความสุขเราก็ไม่รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรแต่ของดีมันจะเป็นแบบมันกลับมาได้เร็วเพราะว่าเราได้ทำอาชีพที่เราแบบอยากทำแล้วก็รักมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยถึงเหนื่อยแต่ว่ามันคือถ้าเราโฟกัสทีละอย่างมันจะโอเคมันก็เลย แสดงว่าหมดแพชชั่นของพี่ดีมันมีเซนส์ของการเบิร์นเอาท์ คือ เบิร์นเอาท์ มากเกินไป มากกว่า ใช่มันไม่ใช่หมดรักแต่มันเป็นการแบบเหนื่อยจนแบบไม่อยากจะทำอะไรแล้วก็กลับมามีสติมากๆหายใจแล้วก็ดูว่าเฮ้ยสิ่งที่เรามีตอนนี้มันคืออะไรบ้าง เราอยากได้อะไร ความสุขของเราคืออะไร ถ้าขืนพี่หมด passion เนี่ยพี่คงไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอก เออ คือชีวิตนี้สำหรับพี่หมดไม่ได้หมด passion คือหมดลมหายใจ แปลว่าไม่เคยเลย เป็นคน ไม่ แบบ เคยเลย มันมีโมเมนต์ที่แบบ มันมีโมเมนต์ที่คนเข้ามากระแทกเราทั้งคอมเมนต์หรือทั้งอะไรตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าดื้อขนาดที่ไม่ฟังนะคอมเมนต์ได้เราว่าเราโตพอที่จะมองออกว่าสิ่งที่คอมเมนต์เนี่ยมันมีวัตถุประสงค์อะไรน้องไม่ต้องไปแบบว่าซีเรียสกับมันอย่าเก็บมาเป็นขยะในหัวเพราะว่ามันจะทำให้แบตหมดไม่ได้แปลว่ารวยแล้วจะมีความสุขแต่ขอให้รวยสุขละกัน รวยสุด คม เฮ้ยพี่ แล้วมันจะทุกครั้ ไม่ ง ว่าจะพี่จะบอกว่าขอรวยก่อนแล้วกันก็ละความหมายแล้ว ถ้าขอได้ก็ขอละ ชัดเจน สำหรับผมการหมดแพชชั่นเป็นเรื่องปกติมากเอาจริงผมหมดบ่อยมาก แต่ว่ามันจะเป็นแบบเป็นโมเมนต์ที่มันเกิดขึ้นแค่วันเดียวหรือว่าอะไรเงี้ยสมมติว่าแพชชั่นผมคือทำเพลงเนี้ยมันจะมีบางวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำสิ่งนี้แล้วมันแค่เป็นเหมือนวันที่เราต้องการการเบรกการพักอะไรบางอย่าง ซึ่งผมรู้สึกว่าคนเจนผมจะรู้สึกว่าการหมดแพชชั่นเป็นเรื่องใหญ่แบบหมายถึง เด็ก ว่า ยุคนี้จะรู้สึกว่า แบบ ทำยังไงดี ทำยังไงดี ไม่มี แบบ passion ต้องไปแบบทำอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันไม่ต้องพุชอะถ้ามันจะมามันก็มาเองหรือว่ายิ่งไปแบบเราจะไปหาแรงบันดาลใจเราจะไปแบบเราต้องมีแพชชั่นเหมือนคนอื่นๆที่เขาประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยเพราะว่ายุคนี้ทุกอย่างมันมาเร็วมากแล้วเราก็เห็นทุกคนผ่านโซเชียลเนาะว่าแบบทุกคนลงรูปไปเที่ยวทุกคนสำเร็จทุกคนมีงานมีอาชีพที่ดีมีแบบความสำเร็จในที่แบบอายุเท่าเราควรจะต้องยอมรับด้านออนแอร์ครับว่าแบบเราก็มีวันที่เราต้องแพ้บ้างวันที่เราแพ้กับตัวเองแพ้กับสิ่งรอบข้างผมรู้สึกว่าบางทีการที่เราพุชตัวเองจนเกินไปหรือว่าใจร้ายกับตัวเองเกินไปครับผมว่ามันค่อนข้างโหดร้ายเหมือนกันอะไรเงี้ยเรามีวันที่ขี้เกียจได้เรามีวันที่อ่อนแอได้เรามีวันที่ร้องไห้ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยที่เราจะเป็นแบบนี้เมื่อก่อนผมจะเจอเรื่องร้ายๆหรือว่าเจอสถานการณ์แบบนี้ผมก็จะใช้คำว่าแบบช่างแม่งแต่ผมค้นพบว่าวันหนึ่งคนเราแม่งช่างแม่งได้จริงๆผมก็เลยเปลี่ยนเป็นคำว่าแบบก็ไม่เห็นเป็นไรไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ที่แบบเราจะเจอเรื่องร้ายๆไม่เห็นเป็นไรเลยที่เราจะเป็นแบบนี้คืออย่างน้อยก็ยังพยายามอยู่ต่อให้วันนี้มันยังไม่ได้เรายังไม่มีแพชชั่นเรายังไม่สำเร็จก็ไม่เห็นเป็นไรก็ยังพยายามอยู่ ก็เป็นเรื่องปกติ ครับ มาค่ะ ครับ วัย สดด้วยคุณโต้ง 40หลังจากฟัง2 ปิด เจน ท้ายกดดันจ้ะ รู้สึกยังไงนะกับ จ ก ริงๆถ้า passion ผมเองไม่เคยหมดแพชชั่นเลยแม้แต่วันเดียวยังไม่มีเลยพูดแล้วมันเหมือนแบบมึงเวอร์หรือเปล่าสวยหรูอะไรเงี้ยเพ้อเจ้อแต่จริงๆมันเป็นจริงแต่ว่าไม่ได้แปลว่างานเราไม่เครียดไม่กดดันคือโคตรเครียดโคตรกดดันเลยแบบโดยเฉพาะคนชอบพูดว่าผมยังไม่เคยล้มจังๆอะไรเงี้ยมันหน่อยอ่ะมันเครียดขึ้นเรื่อยๆเลยนะแต่ก็ไม่เคยเลิกอยากจะทำมันอ่ะทุกวันอยากจะให้แบบมันจะเป็นยังไงวะลองดูสักตั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าพี่สมมติว่าพี่ต้องถูกฟอร์สให้อยู่ในการทำงานที่ตัวเองรู้แหละว่าไม่ได้ passion ผมไม่ได้เป็นคนติดขนาดว่าแบบกูเดินออกมาเลยคนแม่งเสีย10 ล้านอะไรคือถ้าเรารับปากไปแล้วผมส่วนใหญ่ทำแต่ว่าอาจจะโวยวายบ้างด่าใครบ้างเรื่องปกติมีกระทบกระแทกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนที่แบบว่า walk out ทันทีแล้วทุกอย่างแบบเสียเงินไปแล้วเป็นล้านเราไม่ทำเด็ดขาด อันนั้นช่างแม่งไม่ได้ ไม่ได้ อันนั้นไม่ได้ แต่บางคนก็ทำนะฮะโดยเฉพาะถ้าทำได้บางคนทำ มันเป็นเพราะอะไรไอ้อันนั้นมันมาจากไหนอะพี่โต สิ่งหนึ่งคือใช่เราเลือกเฉพาะ
สิ่งที่เราอยากทำมากๆกระทั่งมันชอบมีคำถามตลอดเวลาว่ามีไหมโปรเจกต์คุณโต้งเนี่ยที่แบบว่าสมมติท่านไม่ต้องแคร์ถึงตลาดอะไรเลยอะที่คุณอยากทำจริงๆโปรเจกต์ในฝันอะไรเงี้ยเรามานั่งคิดกับตัวเองว่าเอ้ากูทำงานที่กูอยากทำในฝันอยู่แล้วนะทุกอันแต่ว่ามันดันเป็นงานตลาดด้วยไงเพราะว่าความสนุกของเราคือการ challenge คนดูคือการว่ากูจะเอาชนะคนดูได้ไหมด้วยจริงๆเทปนี้รู้สึกมันจะมีความเทไปทางหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ยังทำงานที่ตัวเองชอบอยู่ไง ใช่อันนี้ก็ต้องพูดจริงๆ ต้องวิจารณญาณนิดนึงด้วย ถูกต้อง ใช่ มาค่ะ เลข4ค่ะ ต้อง พี่ ค่ะ เตอร์ เชิญค่ะ ไหนดีในช่วงวัยของเราคำว่าประสบความสำเร็จสามารถวัดได้จากอะไร สำหรับพี่เริ่มเลยเปิดมาเลย เอาแบบแฟรงค์ๆไม่ต้องตอบแบบเอาหล่อใด ได้ ๆหนังได้ตังค์ โอเคสำหรับ สำหรับ พี่ เรา นะ สำคัญมากเลยนะได้ตังค์คือหมายถึงว่าคุ้มทุน แล้วก็ คุ้มทุน มีคนได้ดูมันเยอะมากพอ ถ้ามันออกไปปุ๊บแล้วแบบอย่างที่บอกอะไม่มีใครถกเถียงอะไรกันมันไม่มีใครด่าอะไรอย่างนี้เรารู้แล้วว่าเจ๊งแน่นอน เพราะว่า ไม่มีการ ไม่มีใครดู ไม่ มาก มีการ พอ พูดถึง กระทั่งชมหมดก็แปลว่าเจ๊งนะมันแปลว่าไม่หนังมันไม่ได้ไปสู่จุดที่ได้รับการถกเถียง สังเกตเห็นงานที่สำเร็จมากๆไม่ใช่งานที่เอกฉันท์อยู่แล้วล่ะ มันจะมีคนที่ชมมันมากๆ แล้วมีคนที่ด่ามันด้วยมันถึง อันนี้ มันถึง ประสบ ท็อ ความ ป สำเร็จ ใช่แต่เราจะพอรู้เป้าหมายของมันนะประมาณว่าไม่ใช่หนังทุกเรื่องจะแบบอยากจะได้แบบพี่มากไงคือเราทำเธอกับฉันเราก็อยากได้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยการเอาชนะคนดูมันไปถึงทาร์เก็ตของมันไหมสำหรับผมนะสุดท้ายแล้วอะรางวัลหรือเสียงเยินยออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เท่ากับว่าเปิดตัววันเนี้ยเราวีคที่2ไม่ตกเลยมันรู้เลยว่าคนทั้งหมดมันมาจริงๆมันแล้วมันชอบเท่านั้นเลยคือโดนนะตอนที่โดนด่าก็เป๋นะอยากจะเป็นแบบพี่ดุ๊กมากที่ไม่รับอะไรเลยแต่รู้สึกว่ามันเป็นหนทางที่อันนี้เราโตขึ้นแล้วที่เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นอ่ะถ้าเราไปทำงานที่แบบว่าเฮ้ยกูอย่างนี้กูไม่น่าโดนด่าหรอกว่าแบบเหมือนเซฟแน่ๆเราเองไม่อยากทำเลยด้วยซ้ำมันก็เลยเราก็เลยไม่เลือกสิ่งนั้นตั้งแต่แรกไป3กลับไป30บ้างเนี่ย 30เอากูสิคือถ้าสมัยก่อนตอน20ก็คือแบบว่าคนยอมรับเราหรือเปล่าเรามีงานไหมทำเงินได้ไหมแต่ว่าพอผ่านมาถึงจุดนี้คือได้ทำสิ่งที่ตัวเองแบบตั้งเป้าไว้ไหมคือความพอใจของเราเป็นที่ตั้ง ความสำเร็จคือแบบความพอใจของตัวเองแบบค่อนข้างล้วนๆแล้วก็ตัวเองและคนที่รักรอบๆและคนที่เราแคร์อะไรประมาณนี้คือตัวที่จะบอกว่าเราแบบสำเร็จหรือเปล่าซึ่งมันเป็นเส้นที่บางมากเลยนะคือถ้าโฟกัสผิดนิดเดียวว่าอยู่ที่คนอื่นอะมันจะทุกข์ทรมานมากๆเลยอะเราจะรู้สึกว่าเราไม่สำเร็จสักทีเมื่อไหร่เราจะสำเร็จวะสำเร็จสำหรับพี่ดุ๊กคืออะไรคะก็ต้องยอมรับความคิดของโต้งนะครับว่ามันคือการได้รับการยอมรับใช่ไหมหรือว่าความที่เราแฮปปี้กับสิ่งที่เราได้ทำสุดท้ายพอเดินทางมาถึงวัยนี้คำตอบคือความสุขมันคือการใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขถ้าทำแบบนั้นได้นี่คือความสำเร็จของพี่ต้นหนบอกชิปหายแล้วค่ะ ขอคำตอบแบบพุ่งพล่าน คือเขาพุ่งมาทุกวัยรุ่น ผมรู้สึกว่าคำถามนี้มันหลายเลเยอร์มากสำหรับผมได้เอามาทุกเลเยอร์เลย เพราะว่าผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความสำเร็จคืออะไรคนยอมรับหรือเปล่าพ่อแม่มีความสุขเรามีความสุขตังอะไรเงี้ยมันคือมันหลายอย่างคือมันหลายอย่างมากๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราอยากได้อันไหนมากที่สุดด้วยซ้ำไม่รู้ว่าปลายทางมันคืออะไร แต่ว่ามีความสุขกับสิ่งนี้มั้งครับความสุขพยายามแบบเคาะสิ่งนี้ออกมาอยู่เหมือนกันว่าแบบจริงๆแล้วความสำเร็จสำหรับเราคืออะไรแต่ว่าผมตอบไม่ได้จริงๆว่ามันคืออะไรแต่ผมจะมีแก่นหนึ่งที่ผมยึดอยู่ตลอดก็คือว่าเราต้องชอบงานของเราก่อนอย่างแรกผมอยากจะพิสูจน์คำพูดบางอย่างของพี่โปรดิวเซอร์คนหนึ่งที่ผมทำงานด้วยเขาให้แง่คิดกับผมเรื่องว่าแบบเพลงที่ผมชอบที่จะทำชอบที่จะแบบพรีเซนต์ออกมาอย่างเงี้ยมันเปรียบเหมือนไก่รสชาติไก่ที่ผมชอบมันเป็นไก่แบบอเมริกาสมมติแต่ไก่แบบอเมริกามันไม่สามารถขายที่ไทยได้คนละแบบแบบเรซิปี้คนละแบบแต่ผมอยากพิสูจน์ให้ได้ว่ามันทำได้บ้ยว่าผมว่าไก่แบบนั้นก็อยู่ที่นี่ได้แต่มันก็เป็น energy ที่น่าสนใจนะนี่ว่าเป็น energy ที่เหมาะกับวัยมันอะเหมาะจริงมาค่ะ next question เชิญค่ะทักษะที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จในชีวิตมีอะไรบ้างในความคิดของเราการที่เราทำตัวเราให้มันเป็นน้ำที่มันไม่ได้เต็มแก้วเพราะเราต้องเรียนรู้ทุกอย่างไปตลอดเวลาจนถึงวัยนี้ก็ยังต้องเรียนรู้แล้วถ้าเกิดว่าพี่รู้สึกว่าโอ๊ยกูอายุขนาดนี้แล้วอย่ามาสอนกูพี่ก็จะเป็นกบอยู่ในกะลาถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพี่ก็คิดว่าพี่ก็คงต้องเรียนรู้เพียงแต่ว่าโอเคบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่เรียนรู้แล้วแต่เราอาจจะไปไม่ถึงแต่อย่างน้อยเราได้เข้าใจมันก็โอเคนั้นพี่ว่ามันยังต้องเรียนต่อไปอีกเรื่อยๆต่อให้คนที่เป็น
นักร้องดังระดับโลก ผมว่าเขาก็คงไม่หยุดที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆของเขาทำอะไรใหม่ๆ ก็ผมรู้สึกว่าต้องเป็นคนแพ้เป็นอ่ะต้องยอมรับความอ่อนแอของตัวเองให้ได้มั้งหมายถึงว่าวันแบดเดย์หรือว่าวันที่เราแพ้บ้างวันที่เราแบบไม่ได้สมหวังไปซะทุกเรื่องไม่ได้เป็นแบบ อาจจะไม่ได้ achieve ในบาง คือ วัน คือผมรู้สึกว่าแบบทุกคนใจร้อนกันในการที่จะแบบต้องเป็นผู้ชนะเท่านั้นในการที่จะแบบ ต้อง success เราต้องสักเซสเท่านั้นเหมือน ขอตอบแบบชิ่งไปอีกทาง แต่คิดว่ามันจำเป็นมากในการประสบความสำเร็จ ก็ว่า discipline สำคัญมาก วินัยต่อตัวเอง คือการวางใจไว้ที่ตรงไหนเรื่องหนึ่งแต่ไม่มีอะไรง่ายอ่ะคือมึงต้องทำให้เยอะ practice till you master ถึงสิ่งนั้นอ่ะก็ว่านี่คือคีย์ที่ไม่ว่าอาชีพไหนก็ควรจะต้องมี อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ต้องมีคือความเชื่อมั่นในตัวเองว่าแบบเราจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ เนาะใช่ ถ้าพูดไม่ได้เชิงงานค่ะแต่ว่าประสบความสำเร็จในชีวิตที่ว่าการรู้จักตัวเองอ่ะเป็น soft skill ที่แบบถ้าที่มีลูกที่ก็จะสอนให้เขาละเอียดกับการเข้าใจตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้ว่าเอ้ยตอนนี้กูทุกข์เพราะอะไรวะกูกำลังต้องการอะไรวะแล้วพอมันรู้ว่าอะไรคือปัญหาอะไรคือสิ่งที่มันไม่ใช่ มันจะได้เห็นทางออกได้อย่างถูกต้องอ่ะ มันทำให้เข้าใจมนุษย์มากขึ้น ใช่แล้วเราก็จะใจดีกับตัวเองมากขึ้นใจดีกับผู้อื่นมากขึ้นด้วย เพราะว่าคำว่าความสำเร็จแต่ละคนไม่เหมือนกัน คือถ้าขาด soft skill เนี้ยมันจะไม่รู้เลยว่าคุณจะเอาอะไรแล้วจะไปสู่จุดไหน ซึ่งจริงๆจะรู้หรือยังไม่รู้ก็ได้แต่อย่างน้อยว่าเช่นแบบอย่างตนบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้มันคือไหนอย่างน้อยมันต้องตัวเองว่ามึงไม่รู้อะไรคิดว่ามันค่อนข้างจำเป็นมาก เพราะเราฉีกไปอีกมุมเหมือนกัน ได้เลย จริงๆก็มุมคล้ายๆก้อยมั้งคือเรามองในแง่สำเร็จอ่ะคือผมรู้สึกว่าคุณสมบัติของคนที่แม่งจะสำเร็จมากๆแม่งเป็นคนหมกมุ่นคือคนที่ไม่จะสำเร็จมากๆมันต้องยูนิคมากมันต้องแบบไม่เหมือนใครอ่ะแล้วเขาจะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นแล้วอยากจะเอาชนะมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดิสซิปลินก็เป็นสิ่งที่มันตามมาแล้วก็ทำให้แม่งสำเร็จจนได้อะไรอย่างเงี้ย Go big ทำนองนั้น มาค่ะถึงคำถามสุดท้ายจริงๆ ถ้าเราเป็นคนมีความสามารถแต่ไม่มีโอกาสเข้ามา เราจะบอกกับตัวเองว่าอะไรหรือทำยังไงบ้าง ผมว่ายุคนี้มันง่ายขึ้นนะคือเหมือนเราต้องดิ้นรนเพราะว่าช่องทางมันเยอะขึ้นแต่มันก็แลกกับการที่ว่าในเมื่อใครก็พรีเซนต์ตัวเองได้แล้วเขาจะเลือกคุณไหมล่ะมันก็มาพร้อมกันเหมือนกันโอกาสแล้วก็คุณพิเศษพอหรือเปล่ามันต้องหาไปพร้อมๆกันนะคือเหมือนแบบฝึกฝนแล้วก็ทำให้ตัวเองแบบโดดเด่นให้ได้แล้วก็ผมว่าต้องดิ้นรน พี่เห็นด้วยกับตรงนี้ครับคือจริงๆแล้วเหมือนจะพูดว่าเราไม่มีโอกาสมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นถ้าเราไม่หาโอกาสให้กับตัวเราเองแต่ว่าสิ่งที่มันจะต้องมีอยู่ตลอดเวลาก็คือความพร้อมเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องฝึกมีวินัยเราจะต้องทำสิ่งเหล่านั้นที่เราชอบที่เรารักเนี่ยอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงอ่ะเราทำไว้เมื่อมีความพร้อมเพราะโอกาสมาเมื่อไหร่ไม่รู้แล้ววันถ้าเกิดว่าโอกาสโผล่มาปึ้งแล้วเราไม่พร้อมโอกาสนั้นหายไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าถ้าเรามีความสามารถแต่ยังไม่มีโอกาสอย่าหยุดฝึกฝนความสามารถเอานั้นนะให้เรากลายเป็นคนที่พิเศษให้เรากลายเป็นช้อยส์ที่คนอยากเลือกและผลักดันตัวเองหาโอกาสให้กับตัวเองนำเสนอตัวเองนำเสนอคุณสมบัติของเราที่เราคิดว่าเรามีความสามารถไปให้เขาแล้วถ้าวันนั้นเราไม่ชนะทำมันต่อเพื่อให้วันที่มันมีโอกาสมามันต้องมาถึงอะถ้าทำงานที่แบบไม่ได้ตังค์สักบาทอ่ะแต่ว่าคุณได้ฝึกกันได้ฟินอ่ะคุณทำไหมโอ้ถ้าถามคนวัยผมนะทำ100%ทำแล้วทำแบบอยากทำด้วยอ่ะมันได้เรียนรู้ได้ทุกอย่างซึ่งมันเลยทำให้มันถกเถียงกันมาเพราะว่าบางคนมองว่าค่าตอบแทนมันคือเงินนี่วะ ถ้าถามพี่ว่ามันเป็นเรื่องของความใจร้อนอ่ะคือฉันลงแรงไปแล้วฉันก็อยากได้เงินมาเลยแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรว่าเดี๋ยวจะมาดราม่ากันว่าผมว่าดราม่านี้แก้ได้ง่ายๆด้วยจริงๆมันก็คือข้อตกลงตอนเริ่มต้นแหละสมมติถ้าทั้งบริษัทชัดเจนด้วยและเด็กชัดเจนด้วยมันก็จะไม่เกิดดราม่าผมว่าคุณก็ไม่เลือกงานที่คุณจะต้องได้เงินเท่านั้นซึ่งก็ไม่ผิดตรงนี้ก็มีเส้นบางๆเหมือนกันเพราะว่าก็มีบริษัทบางบริษัทที่ใช้ประโยชน์จากการที่มาฝึกงานที่เอาเปรียบจริงๆผมว่ามีนะมีคล้ายๆกับพี่ๆเลยครับก็คือแค่รู้สึกว่าเราต้องทำตัวเองให้มันพร้อมอยู่เสมอเพราะว่าเราไม่รู้ว่าโอกาสจะมาเมื่อไหร่แล้วก็ถ้าโอกาสมาแล้วอะครับก็อย่าทำให้มันเสียเปล่าก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดแค่นี้เลยครับก่อนที่จะมาทำ YouTube อันนี้เตี้ยโตมาจากการรักการแสดงเป็นนักแสดงละครเวทีอะไรอย่างที่ไม่ได้ตังค์อะไรแล้วมันก็เป็นอาชีพไม่ได้แล้วมันถึงจุดที่เรารู้สึกว่ากูไม่ทำแล้ววะเพราะมันไม่รวยอ่ะคือต่อให้เราจะรักมันแค่ไหนอ่ะเราใช้ชีวิตกับสิ่งนี้เป็นอาชีพหลักไม่ได้คือเรายังทำมันได้อยู่แต่เราต้องย้ายไปทำอาชีพอื่นเพื่อให้เราได้เงินกับสิ่งนี้มาจนถึงจุดที่เรารู้สึกว่า
กูจะ give it a shot ในการแบบว่าชวนเพื่อนที่เป็นดาราอยู่แล้วคืออีก้อยแล้วก็แบบดีมที่แบบมีความฝันคล้ายๆกันแล้วว่ามึงเรามาทำรายการ YouTube กันเถอะกูไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าแต่กูว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็จะไม่มีวันนั้นของเราสักทีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ลองทำดูแล้ววันที่มันสำเร็จแล้วพอมองย้อนกลับไปเลยรู้สึกว่าเฮ้ยน้องๆทุกคนที่แบบชอบถามคำถามนั้นรู้สึกว่า keep a shot เลย มันต้องทำว่ะ ใช่ ต่อให้มันจะไม่สำเร็จอ่ะ อืม มันก็ต้องลองสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วถ้ามันไม่สำเร็จจริงๆ ก็ลองใหม่ หรือถ้าเรามีหมุดหมายเอาไว้แล้วว่ากูจะลองมันแค่นี้เราก็จะได้รู้ว่าอย่างน้อยๆกูได้ทำอย่างเต็มที่ในเวลาหนึ่งอ่ะแต่มันต้องทำจริงๆไม่งั้นตีก้อยดิมก็ไม่มีวันนี้เลย อุ๊ยพี่มีความสุขจังเลยเหมือนพี่อยากทำอะไรเต็มไปหมดเลย มันไม่มีอะไรติดตาม แต่ว่า เยี่ยม ดีมาก เยี่ยม ๆที่แบบได้คุย เพราะว่าจริงๆมันพอแต่เรามาจากคนละวัยมันเห็นมุมมองอะไรที่แบบ ดีครับ ก็ไม่ใช่แค่ว่าเราเรียนรู้จากคนพี่ๆที่อายุเยอะกว่า เราเองก็เรียนรู้จากน้อง น้อง เหมืกั ด้วย อะไร ใช่ รู้สึกว่า พี่ก็เรียนรู้จากพวกเรานะครับ ขอบคุณ ดีจั มาง ก เล เลย ย ที่ได้มาเชียร์กันวันนี้ ได้ค่ะเข้าสู่เซสชั่นสุดท้ายฝากอะไรก็ฝาก อยากฝากผลงานฝากช่องฝาก ให้หมดเลย ฝากหนังได้หมดเลยค่ะ อยากจะฝากนะครับเพลงนะครับผมออกกับค่ายชื่อ What the Duck นะครับผมเป็นซิงเกิลเดี่ยวนะครับปล่อยเดือนกันยานี้นะครับผมแล้วก็หนังที่เพิ่งฉายไปนะครับชื่อเรื่อง Postman ไปรษณีย์สีโลกนะครับผมก็ตอนนี้ก็ดูได้ในโรงภาพยนตร์ทุกโรงเลยนะครับผมรวมไปถึงว่าแล้วก็ฝากวงด้วยวงมินส์ทำหลายอย่างนะครับแล้วก็รวมไปถึงศิลปินอีกที่จะปล่อยในปีนี้ที่จะเป็นคนที่ผมแบบโปรดิวเซอร์ให้ซึ่งอยากบอกแทนคนเหล่านั้นว่าแบบผมและเขาตั้งใจทำกันมากจริงๆก็ฝากด้วยครับผม โอเคฝากติดตามค่ะ ครับ พี่ต้อมค่ะ ฝากน้องสาวด้วยครับต้นตะวันครับผม ของผมไม่มีอะไรฝาก กว่าจะออนอีกตั้ง2 ปีนะให้พี่ตุ๊กฝากแล้วกัน พี่ต้องเขียนหนังอยู่ค่ะช่วง ใช่ นี้ ซีรีส์มันเลยนานมาก รอติดตามค่ะ ครับ ได้ค่ะโอเค ก็สำหรับพี่ก็ฝากเนื้อฝากตัวในฐานะน้องใหม่ในวงการออนไลน์นะครับยังไงฝากช่องพี่ด้วยแล้วกันสำหรับคนที่มีแพชชั่นในเรื่องของแต่งบ้านทำสวนเนี่ยพี่ว่าน่าจะมีความสุขกับการที่ได้ดูสิ่งที่พี่ทำรายการที่ชื่อแฮชแท็กว่าดุ๊กปรับให้นะครับหรือว่าเข้าไปในช่องทางไหนพี่มีหมดแหละ TikTok มีหมด YouTube Facebook หรือว่า IG ชื่อว่าดุ๊กพานุเดชนะครับช่วยเชียร์พี่ด้วยละกันขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้องมาก ขอบคุณ ขอบคุณ น้องมากขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ ก็วันนี้นะคะก้อยนัทที่ดีมก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามรายการของพวกเรานะคะ ก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะจ๊ะ ใช่ มีอะไร ค่ะ คอมเมนต์หรืออยากให้พวกเรา 20 30 40 50 คุยประเด็นไหนก็สามารถแชร์เข้ามาได้คอมเมนต์ได้นะจ๊ะ ถูกต้องหรือว่าอยากจะแชร์เรื่องแพชชั่นของตัวเองก็คือคอมเมนต์มาได้เลย มาได้เลยนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันเทปหน้าสำหรับวันนี้พวกเรา ประเด็น บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณครับ